สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาทำขนมหม้อแกงนะคะยังไงก็ไปดูส่วนผสมทั้งหมดของขนมหม้อแกงได้เลยค่ะค่ะหลังจากที่เราซื้อไข่เป็ดมานะคะก็อย่าลืมล้างให้สะอาดนะคะเพราะว่าบางที่อาจจะมีดินติดมาด้วยค่ะแล้วก็ให้ตอกลงชามใบเล็กก่อนนะคะก่อนที่จะเทลงอ่างผสมนะเผื่อมีใบไหนเสียเราจะได้ไม่ต้องเทขนมทิ้งทั้งหมดนะคะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะจากนั้นก็ตามด้วยกะทินะคะสำหรับอัตราส่วนที่ทำในวันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ9ชิ้นค่ะถ้าทานก็น่าจะทานได้ประมาณ4-5คนนะคะตามด้วยใบเตยหั่นท่อนค่ะจากนั้นก็ใช้มือขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะให้น้ำตาลมะพร้าวละลายดีจากนั้นเราก็จะนำไปกรองค่ะนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง1 ชั้นนะคะแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดจากนั้นก็พักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็ให้ปั่นเผือกแล้วก็แป้งข้าวเจ้าแล้วก็กะทิที่เหลือครึ่งหนึ่งนะคะรวมทั้งหม้อแกงไข่ที่เราทำสักครู่นี้ใส่ลงไปสัก3 ช้อนก็ได้ค่ะปั่นพอละเอียดแล้วก็เทกลับลงไปที่อ่างผสมได้เลยหลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ให้พักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเจียวหอมซอยต่อกันได้เลยค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนตลอดการเจียวหอมนะคะตามด้วยน้ำมันแล้วก็พอร้อนนะคะตามด้วยหอมแดงซอยค่ะให้เจียวหอมนะคะออกสีเหลืองทองเล็กน้อยนะคะแล้วก็ให้รีบปิดไฟค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะมีความร้อนจากตัวน้ำมันอยู่แล้วเดี๋ยวจะทำให้เขากลายเป็นสีเหลืองทองเข้มเองนะคะให้นำไปกรองค่ะส่วนน้ำมันที่เหลือจะเอามาเป็นส่วนผสมในการกวนนะคะกับแป้งอีกทีหนึ่งค่ะพักไว้ให้เย็นก่อนนำมาใช้นะคะให้ใช้กระทะใบเดิมนะคะตั้งไฟกลางค่ะแล้วก็เติมน้ำมันหอมที่เราเจียวลงไปด้วยสักประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะคะตามด้วยส่วนผสมแป้งนะคะที่เราทำไว้กวนจนพอข้นค่ะจากนั้นให้ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ ให้เทส่วนผสมที่กวนนะคะลงแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะถ้าขนาดแม่พิมพ์ใหญ่ประมาณนี้ก็จะต้องใช้เวลาอบอยู่ประมาณ35-40 นาทีค่ะสำหรับท่านใดนะคะมีถาดหม้อแกงอลูมิเนียมเล็กๆนะคะอบแล้วก็สามารถออกมาทานได้เลยค่ะสะดวกดีนะคะหลังจากนั้นนำเข้าเตาอบนะคะอุณหภูมิ180องศาค่ะไฟบนล่างนาน35-40 นาทีค่ะแล้วแต่ขนาดพิมพ์แล้วก็เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะพักขนมหม้อแกงให้เย็นสนิทก่อนนะคะก่อนที่จะนำมาทาน้ำมันส่วนน้ำมันก็จะเป็นน้ำมันที่เราได้จากการเจียวหอมแดงค่ะจากนั้นก็ให้ตัดเป็นชิ้นนะคะตามที่เราทานได้เลยค่ะจัดเสิร์ฟกับหอมแดงแล้วก็เผือกนะคะที่เหลือถ้าท่านใดชอบหน้าขนมเหมือนขนมหม้อแกงที่ท้องตลาดนะคะก็ให้นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะก่อนเข้าอบเนี่ยให้นำไปปั่นค่ะจนขึ้นฟูนะคะจากนั้นก็ตักฟองที่ได้ลงก้นแม่พิมพ์แล้วก็เทส่วนผสมที่เหลือตามลงไปแล้วก็นำไปอบได้ค่ะ รสชาติที่ได้ของหม้อแกงก็จะมีความหอมน้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็กะทิแล้วก็จะมีส่วนหอมเจียวนะคะทำให้ขนมดูมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นนะคะ
รวมทั้งกลิ่นไข่นะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสก็คือจะนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะสำหรับขนมหม้อแกงในวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะทำง่ายๆแล้วก็ไม่ยากด้วยค่ะ หลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ช่องของเราจะมีเมนูใหม่ๆมาทุกอาทิตย์เลยนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูกันนะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ